นะกันโอ้ที่ว่าเธอไม่พอแต่เธอทำไฮไลท์หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหมเดือนโลประมาณเดือนละครั้งโอ้มันเลยมากินตายเนาะเธอบอกเธอไม่ชอบพี่เธอดูคิวพี่ตะโกนนี่ก่อนไว้ดำไงโอ้ยให้ประชาชีช่วยกันดูดิจริงเนี่ยชอบกันได้We